สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction ครับผมวันนี้เรามาต่อกันนะครับผมกับ KIN-POS The Series นะครับ EP ที่13นะครับหรือ2ตอนสุดท้ายเนาะก็หลักๆน่าจะเป็นดราม่าของตัวของ Porsche แหละว่า Porsche เนี่ยพอรู้ความจริงต่างๆขึ้นมาแล้วครอบครัวจะยังไงและความจริงน่าจะเป็นความจริงที่ทำร้ายใจเขาด้วยแหละเพราะว่าคิดว่ามันคงเกี่ยวกับครอบครัวของฝั่งคินที่มาทำร้ายครอบครัวเขาไม่พ้นชัวร์จ้ะไม่พ้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็คงต้องรอดูว่าพอความจริงปรากฏเนี่ยความรู้สึกกับเขาที่มีต่อคินมันจะแปรเปลี่ยนไหมหรือมันจะอยู่ต่อไปได้ไหมหรือมันจะเปลี่ยนไปแบบไหนนะฮะต้องรอมาดูกันโอเคก่อนอื่นขอบคุณทางไอชีอีนะครับผมแล้วก็ Beyond Cloud ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับ KIN-POS The Series EP ที่13ครับวันนี้ใช่เห็นเขาภาพโปรโมทลงสระแล้วลงสระวันนี้โอ้ยฉันอยากดำลงไปดูเลยแหละ ดูซิว่า EP นี้ฉันเสียน้ำตาหรือฉันจะเสียอย่างอื่นกูจะชอบคู่นี้เปิดมา Do you know how sexy you are? Oh, how sexy you are ตอนแรกกูนึกว่ากูเป็นตัวประหลาดจนวันนี้มึงแค่หัดยอมรับแล้วก็ซื่อสัตย์กับใจตัวเองบ้างเหมือนมึงเหรอ ยังไงวะกูแค่อยู่กับปัจจุบันรู้สึกอะไรกูก็คิดแค่นั้นมันอยู่บนโลกสกปรกนี้ได้ไงวะจะบอกว่ากูเป็นคนดีว่างั้นเปล่ามึงเป็นคนโง่ แน่ใจนะว่าโอเคแล้วรู้ความจริงมาแล้วป้าคงดีใจที่เราสองคนกลับมาสืบอ่ะฉันว่าแต่ฟงนั้นกลับมาแล้วเหรอนั่งสิเราซุปมาให้คุณกินกับพอชด้วยผมสองคนคุยกันแล้วครับเราจะปล่อยอดีตให้มันผ่านไปเราเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่วันนี้ก็ดีสำหรับพวกแกสองคนนะกินสิกินตอนร้อนๆอร่อยกว่าเดี๋ยวมันเย็นหมดไอ้ตระกูลเฮียเนี่ยแม่งไว้ใจไม่ได้ทุกคนหนึ่งปลาชอบกินซุปกระเพาะปลาสดแล้วครับใช่มันดีกับสุขภาพนะปลาแก่แล้วก็ต้องบำรุงหน่อยนะบังเอิญจังเลยนะครับพ่อผมก็ชอบซุปกระเพาะปลาสดเหมือนกันงั้นเหรอป้ากับพ่อผมเนี่ยชอบอะไรคล้ายๆกันเลยนะครับเนียนแบบร้ายมากอะอยากได้ลูกเสือก็ต้องเข้าถ้ำเสือสายตาพี่กบคือแบบฉันรู้ทำอาหารแล้วลงครัวไม่ใช่มาม่าแล้วว่ะฉันอยากรู้น้องพี่ฉันขี้เยี่ยวยังไงโดนล่าอยู่อย่างนั้นอ่ะโซ่อาจจะยาวพอเดินเข้าห้องน้ำได้คั่วกลิ้งอาหารใต้ของไทยคิดว่ามึงทำเหี้ยอะไรอยู่มาอีกแล้วตระกูลหลักจะด่าครูกูอยู่แล้วป้าจะให้ผมทำยังไงอะมึงนี่มันโง่เหมือนแม่มึงไม่มีผิดน่าเกิดมาเป็นลูกกูเลยเอาป้าคิดว่าผมอยากเกิดเป็นลูกป้าเหรอปล่อยลูกเหรอโอ้โหแล้วหันด้านแหวนหัวแหวนนะนึกว่าจะต่อยแล้วหลบหัวแหวนออกตัวเราเขาเลิกบุหรี่หรือยังนะฉันสับสนไม่ได้เลิกฉันก็งงอยู่เหมือนกันจะเป็นคนดีขึ้นตรงไหนวะเนี่ยเครียดเหรอวะดูดบุหรี่ไม่ได้ทำให้มึงหายเครียดนะเว้ยดูดอย่างอื่นดีกว่าโอ้ยดูดซิก้าไหนบอกวันนี้มึงไม่สบายใจเรื่องอะไรคือกูมีเรื่องที่อยากจะคุณคินครับ คุณท่านเรียกพบ
กูรีบมานะเว้ย ตามไปดูนะ ฉันว่าช่วงเนี้ยแกควรพักหน่อย ครับป้า แล้วถ้าว่างกันก็ชวนกันไปเที่ยวสิ ก็ตั้งใจไว้แบบนั้นแหละครับกะว่าจะเซอร์ไพรส์มัน เมื่อกี้มึงคุยอะไรกับป้ามา ไม่มีอะไร ก็เรื่องงานทั่วไปอ่ะ แล้วมึงอ่ะ ก่อนนั้นนี้มีอะไรจะคุยกับกู ก็เรื่องงานทั่วไป ไม่ได้มีอะไร อดทานคั่วกิ้งเลยลูก กูไม่ได้ชอบ แล้วทำไมมึงไม่ปฏิเสธปล่อยรีบแดก เดี๋ยวเราเข้ามาม่าโอเคนะ ป้ามึงมาหรอ มึงจะแดกไม่แดก ก็โอ้กันอีก นั่ อะ งดูอะไรมึงมึงไม่ต้องมายุ่งที่มึงทนอยู่แบบนี้มันใช่เหรอวะ มอบตัวกับตระกูลหลักซะคุณกรณ์เขาไม่ใช่คนใจร้าย แล้วที่ชีวิตกูเป็นแบบเนี้ยไม่ใช่เพราะพวกแม่งหรอกมันอยู่ที่ตัวมึงเลยครับอยู่ที่ตัวมัน มึงอย่าคิดนะว่าแค่เรามีอะไรกันนะแล้วมึงจะปากดีกับกูได้ยังไงอะมึงก็แค่สัตว์เลี้ยงของกูคนอย่างมึงไม่มีวันสำนึกหรอกฆ่ากูสักทีดิเฮียมึงอยากตายใช่ไหม กูจะฆ่ามึงสมใจ ไอ้เคนกูฝันร้าย ว่า ไอ้พีทตายแล้ว มันกลับบ้านกูบอกมึงแล้วไง กูโทรหายายมันมาเขาบอกไม่ได้กลับ มันออกไปเที่ยวกับเพื่อนเหรือมั้ง มึงอย่างโง่ได้ปะกูเช็คกันหมดแล้วอ่ะ ไอ้พีทไม่ได้กลับบ้าน ทำไมพวกมึงอยู่ๆจะโง่กันโง่แบบนี้วะฮะ ว่ายังไงนะ บอกแล้วว่าคนนี้จะได้ขึ้นมาดูตระกูลหลักต่อ ภารกิจสุดท้ายอ่ะ ต่อ ก็คือ ไอ้พีทไปบ้านตระกูลรอง บ้านตระกูลรอง มึงคิดเหรอ ว่าคนอย่างไอ้พีทอ่ะ จะไปกลับมารายงานด้วยตัวเองไอ้พีทเป็นอะไรไปอ่ะ มึง กูจะไม่มีวันยกโทษให้พวกมึงเลย พวกมึงโง่ โง่โง่ ไม่อยากคิดว่ามึงทำตัวสำออยแล้วกูเท่าไรดีไว้กันข้าวกูเลย กูไม่เหลือเฮียอะไรแล้วไม่เหลือแม้กระทั่งความเป็นคน กูเป็นแค่สัตว์เลี้ยง ตอนนี้กูรู้สึกไร้ค่าสุดๆเลยไม่มีตัวตน ไม่มีความรู้สึก ไม่มีชีอะไรอย่างนั้น พีทกูทับตัวเองไม่ไหวแล้ววะไปกัน ถ้าวันนี้มึงไม่ฆ่ากู กูจะทำเองพีทกูขอโทษโอเคไหมพีทกูขอโทษ โอ้ยอะไรอ่ะ โอเค กูยอมทุกสิ่งแล้วพีทกู
ห้ามทิ้งกูไปพี่ขอร้อง กูเป็นคนเวกัน กูมีความรู้สึกว่ามันเริ่มต้นใหม่กันนะแค่กูกับมึง อะไรวะ คนมันจิตไม่ปกติ แค่กูกับมึงต้องการกูอะไว้ใช้ระบายอารมณ์เหมือนกูเป็นสัตว์เลี้ยง ไม่มีความรู้สึกหรอวะแล้วนี่อะไร โอเคพีทโอเค แต่มึงต้องสัญญากูนะ ว่ามันจะไม่ทิ้งกูไปไหน กูนะ ฉันชอบตอนบอกไบเบิลจูบอะทุกคนเป็นคนสุภาพอ่อนโยนนุ่มนวลอะ กูขอโทษ ลงน้ำอีกแล้วว่าฉันงงมากกับการหนี เกาะ ล มัน งน้ำ เกาะ หรอ รอดไหมเธอคิดว่ารอดไหม อะไรกันอ่ะเนี่ยเผากงเต็กไปให้ว่า มึงอยากได้อะไรอีกอ่ะมาบอกกูนะ ชอบการเผาหุ่นลง ใจเย็นเพื่อน ว่าทำอะไรวะเล่นตุ๊กตากระดาษเหรอ กูส่งคนไปเช็คอยู่อย่าเพิ่งรีบตีโพยตีพายได้ไหม มันอาจจะไม่เป็นไรก็ได้ มึงจำไม่ได้เหรอ บริการบ้านเรากี่คนที่ถูกส่งไปบ้านนั้นน่ะ ไม่เคยรอดกลับมาสักคน ป่านเนี่ย มันไม่รอดแน่เลยอ่ะ รอดถ้าอย่างเงี้ยถ้าพูดขนาดนี้รอดจ้ะ ไม่ต้องห่วงนะ กูมีเงินให้มึงเยอะมากไปเอาไอเทมมาที่วัดมีเรียมด้วยครับ อีตัวเอ็มอ่ะ ว่าไปเรื่อย ใช่พีท มันมีจริงมีจริง กูกดมาเลย ไม่อั้นถ้ามึงเหงาอ่ะนะ กูยังไม่ว่างอ่ะ เอาที่หยกไปก่อนแล้วกัน เนี่ย รับรองสนุกสนานแน่นอนบริการที่เข้าใจกูที่สุด ไอ้เอง เอาคุณหนู โอ้ไอ้เองมึงกลายเป็นซอมบี้เลยเหรอ โอ้ไอ้พีทไอ้พีทนี่ไม่ตายอีกเหรออ๋อพวกมึงไอ้พีทจะไม่ตายอ้าว พอความรู้สึกแย่เนอะ พอเขาอะ มึงอยู่ในสภาพนี้ได้ไงวะ ไม่เป็นไรหรอกระหว่างทางบุกฟัดกับหมามานิดหน่อย สภาพก็เลยอย่าแบบเนี้ย ใครทำอะไรมึง มึงแค่บอกกูมา กูจะไปจัดการให้ตอนนี้เลย ไอ้พวกตระกูลรองใช่ปะ กูกลับบ้านจริงๆ กูกลับบ้านจริงๆ มึงเชื่อกูเถอะ กูขอ ก็ยังไม่พร้อมที่จะพูดความจริงแหละเฮ้ย ทำแผลให้กูหน่อยดิ สงสารพีดอ่ะโทรหาใครคะคิม ไม่ยุ่งไง จะโทรหาทำไมอ่ะ อ
ล็อกว่ะ หนูต้องรู้นะ ถ้าเขาไม่รักเราเราก็ต้องใช้ชีวิตต่อไปนะหนูลูก โลกทั้งใบโลกทั้งใบคือความรัก แค่เธอแค่มีเธอฉันในค่ำคืนนี้จะมีแค่เรา ทำไมรูปเยอะอย่างนั้นน่ะ Don't you stay ได้ยินไหมเพลงรักนี้เป็นของเธอเท่านั้นและเพลงนี้มีชื่อว่าเธอ พี่คิมค่ะ พี่คิมจะเอาอย่างพี่เอาสักอย่างเหรอคะโอ้โห ชอบไหมครับ อันเดียวในโลกเลยนะ พี่คิม ผมรักพี่นะ ซึ่งว่าเขาต้องมีการไปถ่ายรูปด้วยกันมา แต่เรื่องไม่เคยได้เล่า เรื่องไม่มีเวลาเล่า คือโดนทิ้งไปแล้ว ไม่ต้องห่วงฉันจะไม่ร้องนะ เวกัสครับไอพีมันกลับมาบูหลักแล้วครับ อยู่หรือไปก็ไม่มีตัวตนอยู่ดี มานั่งกินมาม่าแน่ๆเลยอ่ะ โอ้ยที่ทำให้เขายังไม่ได้กินเลยอ่ะ ฝืนยิ่งเจอก็ยิ่งเจ็บฉันต้องทำยังไง เป็นความสุขสิที่แปลกมากเลย เป็นความรักที่เจ็บปวดอ่ะ โอ้ ที่ฉันต้องการคือความจากข้างใจอยู่หรือไปก็ไม่มีตัวตนอยู่ดีถึงยังไงฉันก็ยังรักเธอ คิดถึงเขาหรือเขาผิดโพล ฮัลโหล จำได้ ว่าไงเฮ้ยแค่นี้ คุยกับใครวะ พวกทำประกันอะพอดีช่วงนี้พี่มันดูหน่อยๆอะกูขอไปเลี้ยงรับขวัญมันที่ร้านเจหยกได้ปะ สรุปมันบอกว่ากลับใต้จริง ๆ ใช่ไหม ก็คงงั้นน่ะ มันพูดอะไรก็เชื่อๆไปเถอะ งั้นฝากดูมันด้วย นี่ก็จับโกหกได้หนึ่งกลุ่มนะเมื่อกี้ แต่ละคู่มาข่มกันอยู่ EP 13 โรเทส1 2 3 เทสวันนี้กูจะมาเลี้ยงรับขวัญบริการสุดรักสุดห่วงกับสุดอ้อมอกอ้อมใจ นั่นก็คือไอพีปรบมือ มันไม่มีความสุขเหมือนเดิมเนาะมาเจออาเหรอและอ้างว่ามาเจอยก ไม่หรอก น่าจะจ้างนักสืบหรือจ้างใครสักอย่างนะพี่ว่า โอเคครับ สำหรับเรื่อง การ ตะวัน มาเองว่ะ สำหรับเรื่องไอ้พีทมันไม่ยอมบอกกู แต่กูพอเดาได้ มึงพอยัง 2 คนไอ้ลูกพ่อแม่กู ให้เวกัสช่วย ตอนแรกผมก็สงสัย
มีเรื่องอะไรที่พี่ลองช่วยพอไม่ได้ด้วยหรอแต่ตอนนี้ผมเก็ตแล้วดีใจนะพอนึกถึงผมอะ กูไม่ได้ไว้ใจมึง กูไว้ใจใครไม่ได้ แล้วตอนนี้กูก็ไม่ได้ไว้ใจใครแม้แต่ตระกูลหลัก แต่กูแค่คิดว่ามึงน่าจะคือคนเดียว ที่ไม่น่าจะโดนพวกมันซื้อตัว เรื่องนี้ว่าไงมึงรู้ไหม หนอผมไม่รู้เลยเพราะผมคิดว่าพี่รองก็ไม่น่าจะรู้เหมือนกัน พวกผมเองก็โดนผู้ใหญ่ที่บ้านเนี้ยปิดหูปิดตาไม่ต่างจากพอนั่นแหละ อาทีคนเดียวที่รู้เรื่องนี้ แม่งสึกติดต่อไม่ได้ เดี๋ยวผมช่วยตามหาที่ให้เอาเรื่องเงิน5 ล้านอะผมจัดการเอง สปอร์ตมากเลยอะ เนี่ยรอคนเป่า วันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมเห็นรูปแม่พอด แล้วมึงเคยเห็นที่ไหน เห็นที่บ้านตัวเองปะ ต้องทำงานปลา เนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เรื่องเนี้ยผมจัดการให้ อ้าวพอดเดียว เรื่องที่ผมขอ กูช่วยพามันมาให้แล้ว ที่เหลือมึงลองดูเองแล้วกัน แต่ถ้ามึงทำอะไรมันอีกมึงกับกูเราเจอกันแน่ ทำดีลไว้ เขาจะได้คุยกันไหมอ่ะ เขาว่าจุดไฟให้หรอ ชิบหายละ ออกไป กูขอโทษพีท ออกไปจากชีวิตกู เป็นความรักแบบขม มึงจะยิงกูเหรอมึงจะยิงกูใช่ไหมทำไมมึงไม่ยิงอ่ะมึงอยากให้กูหายไปไม่ใช่หรอ มึงยิงสิ Show me กูรู้ว่ามึงทำไม่ได้หรอกมึงเองก็รู้ว่าทำไม ๆ โอ้เธอเค็มว่าเขารักเธอด้วยนะเนี่ยโอ้ I'm sorry. I'm sorry.ความขื่นขม เดี๋ยววันนี้กูขับเอง
แล้วตอนเช้ามึงไปประชุมผู้ถือหุ้นที่ท่าเรือ แล้วตอนเย็นมึงก็เป็นไงเปิดตัวสินค้าที่พร้อมปรุง ป้ากูแคนเซิลให้หมดละ นี่ ทำไม ไงก็ cancel จะไป อ่ะ ฮันนีมูนกั กู น มีคนอยากให้มึงไปเจอ แม่เหรอ กลุ่มซบพ่อกับแม่ มึงรู้ได้ไงอ่ะ กูแอบซื้อพี่อยู่มาจากปอร์เช่ มึงยังเปิดตัวกับป้าก็ได้เลย กูก็อยากเจอพ่อแม่มึงบ้าง พ่อครับ มองอะไรเล่า พ่อครับแม่ครับ นี่คินครับ เจ้านายของผม แค่นี้ แล้วก็เป็นคนที่ผมรัก ลูกของพ่อกับแม่ดื้อมากเลยนะครับ วันแรกที่เราเจอกัน เขาก็มาตบซับผมไป วันแรกที่เข้าบ้านผม ก็มาเผาบ้าน ฉี่ใส่บ่อปลาครับทำลูกพี่ลูกน้องผมหัวแตก เวลางานก็แอบกินเหล้าจนผมถูกกระทืบเละเทะไปหมด นี่คือมึงพากูมาประจานต่อหน้าพ่อแม่กูเหรอ แต่ผมก็ไม่ใช่แฟนที่ดีเท่าไหร่นะครับ ทำเขาเสียใจก็หลายครั้ง แต่เขาก็น่ารัก ยังคงให้โอกาสผม ทำให้ผมกลับมาเชื่อใจใครสักคนได้อีกครั้งจริง ๆ เขาเคยถามผม ว่าทำไมผมถึงทนใช้ชีวิตแบบนี้ได้ จริง ๆ ผมมีคำตอบแล้วครับ ขอแค่มีเขาอยู่ข้างๆ จะอยู่ที่ไหน ผมก็อยู่ได้ทั้งนั้น เสี่ยวว่ะ มึงไม่อายพ่อแม่กูบ้างเหรอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมจะไม่มีวันปล่อยมือลูกของพ่อกับแม่คนนี้เด็ดขาด ผมสัญญา สวยขึ้นมาทันที มองไว้ เพื่อนจะกำลังไปได้ดีเลยนะ มาแล้วจ้าสระว่ายน้ำที่เราคอย รำรอ ว่าไม่ได้ ตาย นะ แล้ จ๊ะ วนี่เซนต้องเบิร์ด ทำไม เลยต มึ รง ง ถึง เนี้ เล่นใหญ่จังวะ แล้วมึงชอบไหมล่ะ กูรักมึงนะ กูก็รักมึงเหมือนกัน ดูสิเขาจะบอกรักกันดังแค่ไหน มันไม่ได้ยินหรอก
มันจะเป็นเสียงน้ำแจ๊ะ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 อย่างเงี้ยเหรอ ตายละเซ็กซี่มากเลยอ่ะ นั่งเรียบร้อยจ้ะ ยัง นั่งแล้วข้ามายืนนั่งแล้ว โอ้ ยังหรอกที่ยืนขึ้นมาได้ขนาดเนี้ยโอ้ยตายโอ้ยต้องตอนนี้สิแซ่บลืมอ่ะ แซ่บลืม เป็นการมีเซ็กซ์เพื่อสื่อสารความรักที่มีให้กัน โอ้ยก็กลืนน้ำลายเลยอ่ะ ทุกคนรอกันมากี่13 EP กว่าจะได้ดู ไอ้ตระกูลเฮียเนี่ยแม่งไว้ใจไม่ได้สักคนหนึ่ง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมจะไม่มีวันปล่อยมือลูกของพ่อกับแม่คนนี้เด็ดขาด จะไว้ใจไหม ผมสัญญา กับคนเนี้ยไว้ใจได้แต่กับพ่อไว้ใจไม่ได้ มาปะหรือเวกัสเจอแล้ว ฉันว่าได้เบาะแสแล้วเชื่อไหม ไปแต่เช้า เจ๊เจ๊ไปเก็บของ เอ้า ไปไหนอะเฮีย นั่นหนีออกจากบ้านเหรอ ไม่ได้หนีหรอกงงเหมือนกัน แต่คุณรีบกลับมา คุณหนูครับ คุณหนูจะไปไหนอ่ะ มึงปล่อยกู คุณหนูใจเย็นก่อนครับ รอฟังข่าวอยู่ที่ห้องดีกว่าคุณหนู ไม่ฟังปล่อย คุณหนูจะรู้ได้ไงครับ ว่าไอ้พอสกับไอ้ปอร์เช่มาอยู่ที่ไหนฮะ ผมไม่รู้ทั้งนั้นน่ะ คุณหนูอย่าดื้อสิครับ เมื่อกี้พูดว่าใครนะ ไอ้พอสกับปอร์เช่ครับ ไม่รู้มันไปที่ไหนกันครับ ออกไปจากบ้าน หายไปไหนก็ไม่รู้ กูถามอะไรคิดมันก็ไม่ยอมตอบ นิ่งเป็นสากกระเบืออยู่ได้ แล้วมันเกิดขี้อะไรขึ้นเนี่ย กูก็ไม่รู้ไง ต้องกดแทนคุณมากใหญ่ทุกคน เป็นตัวปวดอ่ะ ใหญ่ทุกค คุณ น คิมครับ คุณท่านเรียกพบ ปอร์เช่ล่ะ ฝากคนที่ไว้ใจดูแลให้แล้ว
เจ๊หยอกหรอไม่ต้องคิดมากพี่รองเขาไม่ทำอะไรปอร์เช่หรอกเรามาที่นี่ทำไมนะคนที่เราอยากเจออยู่ที่นี่แล้วที่เนี่ยนะใช่กูหลักล่าตัวเขาเลยต้องมากบดานแต่มันทำให้ผมมั่นใจว่าอาชีอะต้องรู้ความลับสำคัญอะไรแน่ๆ มาหลบอยู่ในวัดทำตัวเป็นเด็กวัดนี่หรอ พ่อมึงกับกูอะเคยมาบวชที่วันนี้ ไม่คิดเลยว่าพอโตขึ้นมา จะต้องมาพึ่งที่นี่ เขาเรื่องเลย อยากรู้ก็จ่ายมาก่อนดิ มันต้องอยากรู้ขนาดจะยอมเสีย5 ล้านเลย ความจริงก็คือ โดนยิงแน่เนี่ย พ่อกับแม่ของพอสไม่ได้ถูกรถชน แต่เขาถูกยิงตาย นั่นไง พูดอะไรวะ ผมอยู่ในรถคันนั้น พอสช็อกจนจำอะไรแทบไม่ได้เลยด้วยซ้ำเป็นคนพูด เพื่อให้พอสเชื่อแบบนั้นมาตลอด คนขับรถชนพ่อแม่มีอยู่จริง ผมไปบ้านเขามาคุณก้อยให้ที่อยู่พูดอะไรวะ มันก็แค่แพ้อีกคนหนึ่งพอสมันอยากให้พอสเชื่อแบบนั้นไง แล้วทำไมเขาต้องทำแบบนั้นวะ วันนั้น คนที่ยิงพ่อแม่ของพอส โอ๊ย ไปซ่อนแล้วหนีไป มึงยังมีหน้ามาบอกให้มีกูกลับไปตระกูลนั้นอีกเหรอ ความเหี้ยของพวกมึงเนี่ย การ อยู่ในสายเลือดจริงๆ เอาความจำกลับมาเฉยเลย พอน พอเข้าใจว่ากินยิง อาทีตายแล้วครับ แล้วพอชล่ะ พอดมันหนีไปแล้วครับ พากลับมาให้ได้นะ อย่างปลอดภัย พ่อแม่กูไม่ได้โดนรถชน แต่โดนยิงตาย แล้วคนที่ยิงก็คือมึง ไม่ใช่ อย่าเข้าใจผิดนะ ทำไมถึงยังไม่พูดความจริงอีกวะ ความจริงก็คือฉันจะทำแบบนั้นทำไมในเมื่อน้ำพึ่ง คือคนที่ใช่ เป็นน้องสาวฉัน ไปบอกให้ทุกคนเตรียมตัว เราจะถล่มพวกมัน The longest episode เลยนะ โอเค เอาเรื่องอะไรก่อน ไม่ชอบ EP นี้เลยอ่ะ EP ที่ตึงมากเลยอ่ะ อึนอ่ะ แล้วมันเป็นแบบแต่ละบทของแต่ละคู่มันขมขื่นมากเลยอ่ะ เอาคู่ง่ายๆก่อนไหม เอา เช่กับคิม เช่กับคิมแล้วกันอ่ะ คือฉันว่าเขารู้ตัวช้าไปนิดนึงอ่ะ มาถึงคิมเนาะ ใช่โอ้ คือคำว่าคิมรู้ตัวอยู่แล้ว แต่แค่มาแบบตัดสินใจช้าไปอ่ะคือคำว่าเขาตัดสินใจที่จะรักช้าไปนิดนึงมาตัดสินใจวันที่เหมือนกับเขารู้สึกว่าน้องเขาเดินทางผิด แล้วเขาเป็นต้นเหตุของการที่ทำให้เด็กคนนึงเสียศูนย์ไม่หรอกเขาคิดว่าสิ่งที่เขาเลือกเนี่ยคือสิ่งที่ดีสุดสำหรับเช่แล้ว และคิดว่าจะเช่จะเข้าใจใช้ชีวิตต่อไปได้โดยที่ไม่มีเขาใช่แต่สุดท้ายมันไม่ใช่ไงมันก็เขารู้สึกผิดว่าตอนนี้ตัวเองเป็นต้นเหตุทำให้เช่เป็นแบบนี้แล้วกลายว่าเขามารีคอร์ถึงเรื่องเก่าๆที่มันเกิดขึ้นมันก็เลยกลายว่าแบบ
เขารู้มาตลอดแหละว่าความรู้สึกของเรา2คนมันเป็นยังไงแต่เขาไม่ยอมรับความจริงไงเขาเลือกที่จะตัดมันออกไปจากชีวิตเขาอ่ะสุดท้ายเขาก็เหมือนเคลี้ยงงูไม่พ้นคออ่ะโอ้ยเรื่องนั้นก็กลับทำลายตัวเขาเองแต่เขาก็ไม่เวลาพื้นที่เล่ากับเรื่องคู่นี้เยอะเนาะเพราะว่ารูปที่โพลารอยด์เนี่ยเต็มเลยจริงๆในช่วงโมเมนต์ที่เขาอาจจะติวสอนร้องเพลงหาอินสปิเรชันให้กันละกันมีเวลาอยู่ด้วยกันเพราะพี่ก็งงนะวันนั้นที่เขามานอนค้างที่บ้านที่โซฟาแล้วอยู่ๆเช่ก็บอกรักพี่คิมพี่ก็บอกทำไมเด็กคนนี้มันรักคนง่ายจังเลยแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะพี่ว่ามันมีระหว่างทางเยอะเลยจากรูปไม่ได้เล่าอ่ะแต่เรื่องไม่มีเวลาให้เล่าเพราะพื้นที่ไปโฟกัสกับเรื่องหลักเนาะเหมือนกับการว่าจริงๆความสัมพันธ์ของ2คนนี้มันจริงมันเยอะกว่านั้นแต่ชอบที่เขารู้ว่าเขาไม่มีเวลาเล่าแต่เขาใช้โพลารอยด์ไม่กี่ภาพมาเป็นตัวสื่อว่าเฮ้ยระหว่างทางมันมีเรื่องอะไรมากกว่านี้แต่มันจะมาแบบโดดๆนะคือการเข้ามาแบบงงๆถ้าคนรู้สึกแบบเอ๊ะมาจากไหนวะโพลารอยด์พวกนี้อะไรอย่างเงี้ยมาตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าคนแบบเก็บทันเนี่ยก็จะมองได้ว่าอ๋อโอเคแสดงว่าระหว่างทางมันคงจะมีโมเมนต์ที่ไม่ได้พูดถึงสุดท้ายความสัมพันธ์มันเลยแน่นกว่าที่เราคิดมันไม่ใช่แค่ฉาบฉวยแล้วความรู้สึกมันมีมากกว่านั้นแล้วพอวันจะเดินเข้ามาถึงตระกูลใหญ่เพื่อจะมาตามหาตัวเช่ก็ดันไปอยู่กับคนอื่นซะอีกอะไรเงี้ยก็คือพอสเอาเช่ไปแล้วโอเคจบเป็น1คู่ ต่อไปเวกัสพีทละกันเวกัสพีทน่าจะเป็นจริงๆเหมือนจะเป็นครึ่งหนึ่งของ EP นี้เป็นเรื่องของเขาทั้งคู่นะคือมันเป็นความรู้สึกที่แบบมันรักแบบเจ็บปวดรักแบบยังไงต่อดีแถมว่าเรื่องนี้ต้องพูดถ้าเวกัสพีทต้องพูดทีละคนคือจะพูด2คนน่ะมันคนละพื้นฐานของรู้สึกเอาว่า2คนตอนเนี้ยถ้าจับได้คือทั้งโหรักกันแต่ที่มาของความรักอะมันคนละแบบกันอะไรเงี้ยไอเวกัสมันรักด้วยความรู้สึกว่ามันไม่เคยเจอใครที่เป็นขั้วตรงข้ามหรือเป็นขั้วที่มันสมดุลหรือเป็นคนที่เหมาะสมกับเขาเข้าใจมันไม่เคยเจอคนพอดีแล้วก็ไม่เคยเจอคนที่ยอมอยู่เพื่อเขาอะไรเงี้ยหรือว่าวันที่เขารู้สึกไม่เหลือใครคนนี้เป็นคนที่ไม่ทิ้งเขารอบก่อนที่ไม่ยอมทิ้งเขาไปอะไรเงี้ยมันเลยเหมือนกับแบบคนเนี้ยที่ฉันรออยู่แต่มันเหมือนจะดีแล้วทุกอย่างเหมือนมันจะดีเขาทำกับข้าวให้ทำนู่นทำนี่ให้มันแสดงถึงว่าเขาเริ่มจะรู้สึกว่าชอบคนนี้ขึ้นมามีใจแล้วแต่อยู่ดีมันเกิดเหตุการณ์ที่พ่อเข้ามาแล้วพ่อก็ทำลายทุกอย่างที่เขาทำทิ้งหมดแล้วก็ทำให้ดูเป็นคนโง่เหมือนเดิมไอ้ความตรงนั้นแหละเขาก็เลยเหมือนกับแปลว่าเขายังเป็นเด็กที่ต้องยอมรับว่าตัวเวกัสเป็นตัวละครที่มันมีจิตที่มันแบบไม่ได้ปกติเหมือนเด็กทั่วไปรู้สึกว่าเด็กคนนี้ถูกเลี้ยงมาแบบไม่ปกติมีความตึงเครียดที่ไม่เหมือนคนอื่นเขาแล้วมันก็สะสมมามันคงไม่ง่ายหรอกที่มันเจอพีคครั้งเดียวอ่ะมันจะกลับเป็นคนที่นิสัยดีขึ้นมาทันตาอะไรเงี้ยมันควรจะเป็นคนที่ตัวมันจะเป็นคนที่เป็นอาการแบบเดิมอยู่คือตัวมันเป็นคนที่ไบโพล่าหรือไม่ปกติคือเข้าออกขึ้นลงมันพอมันโดนเอฟเฟกต์จากพ่อมาในพีนี้มันก็กลับมาแสดงอาการกับตัวพีทอีกมันจะเบาลงแล้วแต่พีทมันดันไปเหมือนกับจุดไฟอ่ะเหมือนไปกระตุ้นคำถามในจุดที่เขาอ่อนแอทุกครั้งที่มีเข้ามาพี่จะต้องบอกว่าเป็นไรพ่อทำไมแล้วหรอขอดูหน่อยซิแผลเป็นยังไงคือมันเหมือนกับยิ่งทำให้ตัวเขารู้สึกอ่อนแอเขาไม่ได้ต้องการแบบนี้พี่ว่าคือพี่พยายามจะคิดถึงโรคความเป็นนายกับเป็นทาสนะคือเวกัสอะโดนกระทำมาเยอะเขาเหมือนเขาเป็นทาสของพ่อถูกทำร้ายถูกกดขี่วันหนึ่งเขามีอำนาจกับคนอื่นเขาก็เปลี่ยนโลตัวเองจากที่เคยเป็นทาสเป็นซับอะมาเป็นนายแล้วก็ไปลงไปกระทำแต่คนอื่นที่ต้องเป็นซับเขาอะเป็นคนที่ถูกกระทำโดยจำเป็นโดยไม่ได้สมยอมถูกปะโดนเวกัสบังคับขู่เข็นแต่ความรู้สึกมันคงเจอแบบว่าเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าเขาเอนจอยแล้วเขามีความสุขในสิ่งที่ฉันทำแล้วเวกัสไม่ได้บังคับเขาแต่มันเหมือนกับเขาแสดงความรู้สึกออกมาจริงๆว่าพีซก็จริงๆก็เอนจอยแล้วก็มีความสุขกับตรงนั้นถูกป่ะมันก็เลยเหมือนกับว่ามันไม่เคยมีความรู้สึกที่แบบจริงๆเขาอาจจะไม่ได้อยากทำในใจลึกๆเขานะแต่เขาต้องการหาที่ระบายเพื่อทำให้เขาชีวิตมันอยู่ต่อได้อะแต่คราวนี้เขามาทำในสิ่งที่เขารู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เขาอยากระบายแต่ดันมาเจอคนที่มีความสุขไปพร้อมกันกับฉันในสิ่งที่ฉันทำมันก็เลยเหมือนกับแต่แฮมแย่แบบนี้แฮมว่าความที่เขาเป็นซับอะกับคนนึงเป็นเฮดอะเป็นนายอะแฮมว่าเขามองตัวพีทเป็นแบบนั้นแต่พีทอะมองเขาแค่เป็นเรื่องรสนิยมบนเตียงนะใช่แค่ว่าพีไม่ได้มองว่าฉันจะต้องเป็นทาสของเธอตลอดเวลาเขาไม่ได้อยากเป็นเขาไม่ได้อยากเป็นทาสเธอฉันอยากเป็นคนที่อิสระฉันมีความเป็นปัจจุบันของฉันอยากจะใช้ชีวิตในแบบของฉันแต่ฉันในเรื่องบนเตียงอ่ะฉันชอบรสนิยมแบบที่เธอ enjoy แบบที่เธอเป็นอะไรเงี้ยแต่ในชีวิตปกติเธอทำฉันเป็นทาสตลอดเวลาไม่ได้มันก็เลยเหมือนกับว่าสิ่งที่เขากำลังทำอยู่คือเขาเลี้ยงเหมือนกับสัตว์เลี้ยง
เหมือนพี่ก็เป็นสัตว์เลี้ยงเขาเหมือนกันถ้าเขาโกรธเขากิ้วอะไรฉันก็มีสิทธิ์ที่จะทำกับสัตว์เลี้ยงฉันได้ด้วยกันเหมือนที่เขาแสดงมาทำบิดคอ ทำลายร่าง ร่างกายจะเอามีดขึ้นมาแทงให้ได้เลยขณะที่ตัวพีทเขาก็ปฏิวัติด้วยการที่บอกว่าอ่ะถ้าอยากทำฉันก็ไม่อยู่เหมือนกันฉันต้องรักอิสระฉันไม่อยากจะฉันไม่ต้องการอารมณ์แบบนี้พี่ว่าเลเวลของความแบบเขาเรียกอะไรอะเป็นละกันพี่ว่าเวกัสเป็นหนักแล้วเขาแยกไม่ออกว่าอันนี้มันคือชีวิตจริงหรือโรลเพลย์แต่สำหรับพีทอะเขาอาจจะใช้ชีวิตเหมือนคนปกติแต่เขามีanother part ของ sex life เป็นลักษณะโรลเพลย์อะเป็นแค่สมบทบาทสมมุติแต่ถามว่าชีวิตเขาอะลึกๆเขาอาจจะ enjoy แต่เขาไม่ได้เป็นแบบนั้นนะเขาอาจจะต้องแยกสลับโหมดอะอันนี้คือโหมดปกติอันนี้คือโหมดแบบนี้แต่สำหรับตัวเวกัสแยกไม่ออกเพราะทุกอย่างมันคือชีวิตเขาไปหมดแล้วพอมันกลืนกันไปหมดมันเลยทำให้ตัวเขาสับสนมันเลยกลายเป็นว่าสิ่งที่เขาทำมันคิดว่าถูกหรือคิดว่าผิดโดยเขาไม่ได้แคร์ความรู้สึกของพีทรู้สึกยังไงแล้วพอมันนึกได้ตอนที่พีทจะฆ่าตัวตายหรือตอนที่จะทำตัวเองทำร้ายตัวเองเขาถึงรู้สึกว่าเขาเสียสิ่งนี้ไปไม่ได้อีกแล้วคือแปลว่ามันต่างกับตอนที่เขาเลี้ยงเม่นเนี่ยเขายอมตายก็ตายได้ร้องไห้ก็ร้องไห้ได้แต่พีทจะเป็นสิ่งที่เขาไม่ยอมเสียอีกแล้วเขาจะเสียไปไม่ได้มันเลยเหมือนกับว่ามันเหมือนกับนายที่รักบ่าวแล้วเหมือนกับวันนี้ฉันรู้สึกว่าฉันรักมากจนฉันเสียคนนี้ไปไม่ได้แต่อีกคนที่บ่าวเนี่ยฉันไม่อยากจะเป็นทาสเธอฉันก็อยากรักอิสระเหมือนเธอเขาถึงเอากุญแจมันเนี่ยถึงเมื่อไหร่จะปลดให้ฉันรู้สึกว่าไอ้ตรงนั้นมันคือความแตกต่างแหละมันเลยบาลานซ์ไม่ลงพอบาลานซ์ไม่ลงสิ่งที่เกิดขึ้นคือพีก็ต้องเลือกที่จะไปเพราะพีก็ทนอยู่กับโมเดลแบบนี้ไม่ได้เหมือนกันงั้นพีก็ต้องเลือกที่จะออกไปอย่างเงี้ยก็เลยเลือกที่จะทิ้งเวกัสไปซึ่งแปลว่าเวกัสก็มาเข้าใจทีหลังแหละว่าสิ่งที่ฉันทำมันผิดเขาอาจจะมาเข้าใจทีหลังว่าสิ่งที่ฉันทำไปเมื่อกี้มันผิดขณะที่ตัวพีตอนกลับมาพีก็รู้สึกถึงเวกัสเหมือนกันเพราะว่าความรสนิยมความชอบแบบนั้นมันยังอยู่มันติดตั้งแต่ตอนที่เขาจับอกในห้องแล้วว่ารู้สึกว่าเอ๊ะฉันชอบมันจริงๆหรอฉันรู้สึกดีกับมันหรอวะหรือชอบความรู้สึกแบบนี้หรอที่โดนกระทำอะไรอย่างเงี้ยมันกลายเป็นความรู้สึกที่ดีๆพอมากินมาม่าก็นึกถึงเขาอยู่บ้านก็ตอนที่รูปคอก็ยังรู้สึกความเหมือนกับโรลเพลย์ที่เขาเล่นบนในความรู้สึกแบบนั้นมันเหมือนเป็นความรู้สึกที่ทำแล้วเขารู้สึกดีนะแต่มันไม่ใช่ทั้งหมดชีวิตทั้งหมดที่เขาต้องโดนอะไรเงี้ยมันเลยเหมือนกับตัวเขาก็ยังยึดติดกับเวกัสอยู่พอสุดท้ายเวกัสก็ไปเตรียมกับพอชเพื่อจะแลกกันที่ฉันจะขอโอกาสในการเจอพีทอีกรอบหนึ่งขณะที่ตัวพอชก็ให้เวกัสช่วยถูกไหมก็เลยมาเจอกันที่ผับอีกทีหนึ่งเจอที่ผับถึงเข้าใจแหละว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือคำว่าพีทก็ตอบรับความรักของเวกัสนะเขาก็รู้สึกว่าเขาก็แพ้เหมือนกันแม้ตัวเขาจะถือปืนและไล่ตัวเวกัสออกไปแต่เขาก็น่าจะรู้สึกดีกับเวกัสคือรักแต่เหมือนยอมรับไม่ได้ 100% นะสุดท้ายแล้วก็ไม่รู้ว่าจริงๆเธอเข้าใจและรักฉันอย่างที่ฉันแบบไหนต้องการหรือเปล่าหรือว่าเธอจะออกแบบความสัมพันธ์ของเราในอย่างที่เธอต้องการไงแฮมว่าและอย่างหนึ่งคือแฮมว่าเส้นทางที่เวกัสเดินน่ะพีทไม่ต้องการให้เวกัสเดินแบบนี้พีทอาจจะต้องการให้เวกัสเดินในแบบที่เหมือนกับแบบยอมรับความจริงมาไปบอกกับตระกูลใหญ่เดินทางที่ถูกได้แล้วคือแฮมว่านั่นคือเส้นทางที่พีทอยากให้เวกัสเดินพี่ว่าตอนนี้เขาเป็นเหมือนแชโดว์ให้พ่อเขาอะแล้วเวกัสก็เหมือนทำอะไรทุกอย่างก็ต่อให้คุณทำดีอะยังไงพ่อก็ไม่มีทางแฮปปี้หรอกแล้วก็ไม่ satisfy สิ่งที่ต้องการก็คือเขาอะอยากให้เวกัสอะออกมาใช้ชีวิตด้วยตัวเขาเองถูกปะเขาพูดเรื่องเกี่ยวกับ choice เพราะว่าเขารู้สึกว่าตัวเวกัสไปรีไลน์ออนพ่อเขามากเกินไปแล้วพ่อเขาไม่ได้ทรีตลูกเขาดีเลยนะถูกปะที่คุณเป็นแบบนี้คุณไม่มีความสุขก็เพราะพ่อคุณนั่นแหละเพราะฉะนั้นคุณควรจะเลือกออกมาใช้ชีวิตตัวคุณได้แล้วควรจะเลือกในการที่คุณมีจุดยืนของตัวเองได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยผมว่าตรงนั้นคือสิ่งที่พีทต้องการให้เวกัสเป็นมันก็เลยกลายว่ามันเลยไม่มีจุดสมดุลตรงนี้อยู่เราคิดว่าตัวละครทูตเนี่ยมันสปินต่อไปได้คือมันถึงว่ามันไปต่อได้ในแบบที่ไม่ได้จบแบบให้มันคู่กันแต่หมายถึงว่ามันจะสปินต่อไปให้คู่กันน่ะทำได้เพราะว่าถ้าสมมติว่าเวกัสกลับมาช่วยพอร์ตแล้วเวกัสตัดสินใจเป็นพวกพอร์ตแล้วสืบหาความจริงอะไรบางอย่างหรือทำอะไรบางอย่างที่เป็นอะไรแบบขึ้นมาอย่างเงี้ยว่ามันก็อาจจะทำให้ตัวละครตัวนี้มันสามารถที่จะกลับเข้ามาในทำงานอยู่ในตระกูลได้เหมือนเดิมและอาจจะเป็นสเตตัสที่มันดีขึ้นเบเตอร์ขึ้นกว่าเดิมเหมือนเป็นพาร์ทเนอร์แหละเป็นคนอยู่ทีมเดียวกันฝั่งเดียวกันว่าอาจจะเป็นการดึงตัวเวกัสกลับมาแล้วอาจจะทำให้สปินต่อไปกับเวกัสพีทได้ในอะไรต่อไปในอนาคตโอเคทีนี้มาคู่รักก็คือพอสกับคินของเรานะก็คินเขารู้แหละว่าพอสมีอะไรบางอย่างคาใจอยู่ตั้งแต่รอบที่ไปเจออามาแล้วแต่เขาไม่อยากจะเข็นด้วยความที่เขาก็รักตัวพอสเนาะความแฮปปี้คือรู้สึกว่าพอสบายใจแล้วก็พามาหาพ่อแล้วกันแล้วแต่ครั้งที่พออาการที่พอสมันออกเวลาเจอพ่อมันก็รู้สึกว่าจากเห็นรูปมันนะมันรู้สึกว่ามันจะมีการตั้งคำถามไม่รู้ว่า
มันเกิดอะไรในความสัมพันธ์นี้แล้วมันมีคำถามอะไรที่พ่อของคินยังปิดบังอยู่ คือมันเหมือนเป็นกราฟที่สวนทางกันนะมันเริ่มต้นจากความรู้สึกที่ตอนแรกอะคินอะไม่เชื่อใจพอชถูกปะแต่ณวันเนี้ยมันผ่านเหตุการณ์หลายๆอย่างทำให้คินอะเชื่อใจและไว้ใจพอชที่สุดแต่ตอนเนี้ยพอชอะเคยรักและทุ่มเทให้กับคินทุกอย่างแต่พอวันนี้มันมีเรื่องครอบครัวเรื่องพ่อแม่ที่สูญเสียไปแล้วก็มีคุณกรและอาอะไรก็ไม่รู้อีลุงตุงนำหมดความเชื่อใจอะถามว่ามีไหมยังให้กับคินอยู่แต่เขารู้ว่ารักครั้งนี้กับความไว้ใจที่ให้คินครั้งนี้มันจะไม่ได้อยู่แค่ตัวเขาอีกแล้วมันมีผลกับครอบครัวของเขาแล้วมันจะทำลายความสัมพันธ์เขาหรือเปล่ามันก็เลยเริ่มมีความลังเลจะบอกดีจะทำจัดการด้วยตัวเองดีหรือจะหาความจริงมาก่อนแล้วค่อยตัดสินใจว่าจะทำไงดีเขาเลยเลือกที่จะหาคำตอบก่อนแล้วค่อยตัดสินใจว่าจะทำยังไงเนาะเขาเลยรู้สึกว่างานนี้เขาไม่พึ่งคินเพราะมันเป็นคนที่เขารู้สึกว่าตอนนี้เขาก็ไว้ใจไม่ได้เพราะว่าแฮมว่าในมุมของเขาคือคินน่ะเป็นคนกลางระหว่างเขากับพ่อและเขากำลังสืบเรื่องของพ่อคินเพราะฉะนั้นไม่อยากให้คินลำบากใจมันคิดไม่ควรรู้เพราะฉะนั้นตัวเขาควรจะลงเรื่องนี้เองแล้วคนที่เป็นกลางที่สุดและดูจะไม่เข้าข่ายใครที่สุดก็คือเวกัสก็เลยต้องไปลงที่เวกัสให้เวกัสช่วยแฮมชอบความรู้สึกที่เขาเล่นตอนที่เหมือนเขาคินพาเขาไปหลุมศพแฮมรู้สึกมันเป็นโมเมนต์ที่ตอกย้ำตัวพอชว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันโอเคไหมแล้วมันจะทำต่อไปมันจะดีไหมมันเป็นความรู้สึก2แบบนะแฮมรู้สึกถ้าแฮมเป็นพอชอะแฮมอาจจะหยุดก็ได้นะไม่หาต่อทำไมฉันต้องไปเสีย5 ล้านให้อาของฉันเพื่อจะไปหาความจริงตรงนี้ขึ้นมาทั้งที่ตอนเนี้ยปัจจุบันน่ะมันมีความสุขอยู่แล้วถ้าเราคิดแบบตัวละครอย่างพีทอะแฮมว่าพีทจะ go forward นะแล้วไม่ได้มาหาต่อว่าอดีตตัวเองอะเป็นอะไรแต่ด้วยตัวละครอย่างพอชมันเป็นตัวละครที่มันมีปมเรื่องพ่อแม่มาอยู่แล้วว่าพ่อแม่ฉันตายและจำมาตลอดว่าพ่อแม่ฉันตายเพราะโดนรถชนแล้วมันก็ถูกเรื่องมันก็ปั่นแต่งมาเรื่อยๆว่ามีใครไปชนกรมาช่วยไม่ให้คนที่ชนมาติดคุกมันเลยเหมือนกับเรื่องของพ่อแม่มันเป็นเรื่องสำคัญและตั้งแต่เด็กมันเป็นเรื่องที่เขาต้องถูกภาระของพ่อแม่อยู่กับเขานะในการเลี้ยงน้องต่อมันเหมือนกับเรื่องพ่อแม่เป็นเรื่องใหญ่มากเขาทำให้เขาอยู่กับปัจจุบันแล้วไปต่อไม่ได้มันต้องรู้ให้ได้5 ล้านก็ยอมจ่ายแม้ไม่มีเงินก็ไปยืมเมกาแต่พี่ว่าปัญหาคือ RT แหละจริงๆพี่ว่าเขาเริ่มจะทำใจนะแล้วเขาจะ move on กับสิ่งที่ปัจจุบันมันเป็นแบบนี้ฉันจะอยู่อย่างนี้ให้ได้แต่พอนั่นแหละเข้ามาแล้วก็มาพูดว่านี่ดูสิมีรูปเนี่ยแกรู้ได้ไงว่าครอบครัวหลักเป็นยังไงมันเลยเหมือนกับโดนครอบครัวหลักกำลังโกหกอีกเรื่องนึงไงมันเลยเหมือนกับความไว้ใจที่เหมือนกับจะยอมเคลียร์ใจไป 100% มันเลยไม่จบอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นแฮมรู้สึกว่าแฮมอาจจะจบได้ด้วยความรู้สึกว่าแฮมรู้สึกว่าโอเคทุกอย่างมันเป็นอดีตไปแล้วฉันไม่รู้หรอกว่าตอนนี้คืออะไรแต่ปัญหาคือมันอาจจะมีความแค่สงสัยค้างคาไปเรื่อยๆด้วยตัวนิสัยพร้อมมันคือไม่ชอบค้างคาแล้วฉันชอบความแบบเคลียร์ 100% มันก็เลยต้องไปหาได้ว่าความจริงคืออะไรและแฮมว่าสิ่งหนึ่งที่มันดีใจขึ้นมาคือตอนที่เวกัสพูดว่าเรื่องนี้คินก็ไม่น่ารู้แฮมรู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกแบบอย่างน้อยๆตัวละครอย่างพอชมันน่าจะรู้สึกว่าโอเคน่าจะเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ที่เด็กๆก็ไม่รู้เรื่องนี้เหมือนกันว่าถ้ามันเด็กๆรู้ด้วยอะว่าตัวละครพอชอาจจะรู้สึกแบบเหมือนโดนหลอกซ้ำหลอกซากซึ่งว่ามันก็โอเคที่มันไม่ทำแบบนั้นเพราะถ้าทำแบบนั้นน่ะมันจะกลายเป็นว่าตัวเขาจะเข้ากับคินได้ยากขึ้นไปอีกในตอนท้ายอะไรอย่างเงี้ยมันก็ให้คินไม่รู้ว่าดีแล้วแต่เหนือสิ่งอื่นใดพี่สงสัยตอนที่คิมกลับมาบ้านแล้วพ่อเรียกไปคุยพี่ว่าเขารู้หมดทุกอย่างแต่อยู่ที่ว่าเขาให้คิมไปทำอะไรแฮมกำลังคิดว่าเขารู้ด้วยซ้ำว่าคิมสืบเรื่องอะไรอยู่ใช่และแฮมกำลังคิดว่าเขาก็คงจะเขาตอนนี้เขากำลังคุมหมากให้ไม่ขยับหมากทุกอย่างฉันวางไว้หมดแล้วหมากอย่าขยับหรือเคลื่อนที่พอแต่ตอนนี้หมากที่เคลื่อนที่ตัวเดียวที่เขาคุมไม่ได้คือพอสใช่มันเลยเป็นเหมือนตัวแปรที่เขาว่าอันคอนโทรลตั้งแต่ต้นรักลูกฉันอีกซวยแล้ว1 2คือยังควบคุมไม่ได้อีกมันเลยเหมือนกับแบบมันเป็นตัวละครที่ทำอะไรไม่ได้และเป็นตัวละครที่เกี่ยวข้องกับความจริงที่เขาต้องการปิดบังแต่เธอไม่คิดหรอว่าจริงๆกรอาจจะเป็นคนดีก็ได้นะแทมคิดว่ากรเป็นคนดีแล้วที่เขาทำไปเพื่อช่วยน้องเพราะต้องช่วยคนอื่นก็เลยคิดว่าเขาคาแรคเตอร์ช่วยอยู่แล้วแต่เขาแค่มีแพะมาช่วยคือคนนั้นที่บอกว่าไปขับรถชนตัวพ่อแม่เขาแต่จริงๆเขากำลังช่วยกันน้องชายตัวเองเพราะเมื่อกี้ที่ความทรงจำของพอสกันอยู่ในบ้านนั้นก็เห็นชัดๆแหละว่ากันน่าจะเป็นคนยิงคือพี่ว่าอย่างนี้พี่ว่าถ้าพี่เป็นกรนะพี่จะคิดว่าโอเคในกรณีนี้ด้วยความที่พอสจำอะไรไม่ได้ 100% ในความเป็นจริงถูกปะก็เลยใส่สิ่งหนึ่งก็ตัดปัญหาโดยการถ้าอย่างนั้นก็ปิดคดีโดยการพูดแบบนี้แล้วให้ทุกคนไม่มีคนผิดแล้วมันก็จบไปแต่คราวนี้ยัดเงินด้วยใช่แต่ประเด็นคือเรื่องมันไม่จบไงแล้วทำให้พอสเหมือนไปกระตุกต่อม
นักสืบขึ้นมาอยากจะรู้ความจริงขึ้นมาความจริงมันก็เลยต้องออกมาแต่คราวนี้ด้วยตัวหลักๆแล้วเขาพูดเองว่าเนี่ยจับพอชกลับมาให้ได้นะเซฟลี่ก็คือแบบปลอดภัยใหญ่เขาเป็นอะไรก็แสดงว่านั่นเขาหมายถึงว่าเขาแคร์ในฐานะว่าเป็นแฟนลูกเขานะเขาก็คืออย่างน้อยก็คือฉันไม่ได้จัดการลูกฉันนะว่าหนึ่งนั้นเป็นตัวการันตีได้ว่ากรอ่ะไม่ได้เป็นคนที่ทำพ่อแม่ของพอชให้ว่าเขาคือมั่นใจมากพอว่าเขาอยากจะให้พอชปลอดภัยและเขากำลังปกป้องคนอื่นอยู่นั่นคือตัวกันแล้วสมมติใครเป็นคนสั่งยิงอาทีก็ตัวกรนั่นแหละแต่ว่าสุดท้ายกรกับกันก็ยังมีความเป็นพี่น้องกันไงคือเขาก็คือรักกันในฐานะที่เป็นน้องชายเขาก็คงไม่อยากให้กันเนี่ยเหมือนกับเดือดร้อนหรือว่ากันโดนแบบหมายหัวจากตัวพอชคือถามว่าเกมที่เขาวางกระดานที่เขาวางเขาไม่ต้องการความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในตระกูลของตัวเองแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นต่อไปในพีหน้าคือกันก็จะบุกตระกูลหลักเหมือนกันเพราะว่าการที่กันขึ้นมาเป็นแบบนี้กันมันเหมือนกับเป็นแพะรับบาปเป็นทุกอย่างไปแล้วมันก็จะซวยเห็นว่าตัวมันก็คือต้องคุกอำนาจคืนมาเพื่อจะมันต้องไม่ผิดแล้วอะมันต้องชนะเวเดียวเท่านั้นอะเข้าใจปะแต่พี่การขึ้นมาเป็นใหญ่คิดเหมือนกันนะว่าสุดท้ายแล้วอะอาทียังก็เป็นอาถูกปะแล้วถ้าเกิดกรจริงหรือเปล่าฉันว่าอาจริงแล้วฉันก็คิดว่าพ่อเหมือนอาจจะคิดว่าโอเคค่าปิดปากไปเรื่องจะได้จบแต่พี่ว่ายิ่งไปทำอย่างนี้นะพอชเองต้องยิ่งอยากรู้มากขึ้นและดันไปฆ่าญาติคนหนึ่งถึงแม้อาจจะไม่ใช่ญาติคนดีนะแต่ก็เป็นญาติของพอชพี่ว่าเรื่องมันไม่จบพี่แอบสงสัยว่าคนที่สั่งฆ่าเผลอๆไม่ใช่ก่อนแต่อาจจะเป็นกันหรือเปล่าเพราะอย่างน้อยเขาก็ต้องรู้สิว่าลูกเขาไปไหนถูกปะเพราะเวกัสไปเจอก็อาจเป็นไปได้นะว่าเหมือนเขารู้ว่าลูกเขาจะไปเจอกับก่อนไปเจอกับอาทีโอเคก็เป็นไปได้เพราะว่าสิ่งที่คุณชาญรายงานคือบอกว่าอาทีตายแล้วครับใช่แต่ไม่ได้บอกว่าฉันไปทำงานนี้เพื่อสำเร็จและฆ่าอาทีให้ตายก็เป็นไปได้แต่ทีนี้คือตอนนี้ปืนมาจ่อหัวคุณกรณ์แล้วคุณกรณ์ก็ไม่กลัวหรอกคุณกรณ์จะพูดยังไงให้แหละคุณกรณ์คารมดีอยู่ที่ว่าคุณกรณ์จะพูดยังไงแต่แค่ว่าสุดท้ายเรื่องมันอาจจะออกเป็นว่าพอชนะจะต้องทำร้ายกรณ์สักอย่างหนึ่งกรณ์อาจจะต้องแบบเกิดเหตุการณ์อะไรกับตัวเขาสักอย่างหนึ่งแล้วสุดท้ายคือมันถึงแบบทำร้ายในแบบที่เข้าใจผิดแต่ว่าไม่งั้นมันจะเหมือนกับกลับมายากมากเลยนะที่ตัวละครมันกลับมาเพราะพี่ลองคิดภาพดูว่าถ้าสมมติว่ากรณ์บอกว่าฉันปกป้องน้องชายฉันแต่พอน้องชายฉันฆ่าพ่อแม่เธอคิดว่าสุดท้ายแล้วพอชคนแบบพอชจะกลับมาคบกับคินได้หรอถ้าสมมติรู้สึกว่ากรณ์เป็นคนแบบนี้พี่ว่าจะโกรธแต่ก็จะเข้าใจเป็นลักษณะคล้ายๆกับพยายามปกปิดเป็นผู้ช่วยที่จะปกปิดความจริงแต่ถามว่าเธอเป็นคนผิดหรือเปล่าเธอไม่ได้ผิดนะเธอแค่สมรู้ร่วมคิดในการปกปิดความจริงแค่นั้นเองแต่ถามว่าเธอไม่ใช่คนทำร้ายพี่ว่าเขาจะเข้าใจงั้นคิดว่าเรื่องปลายทางสุดท้ายไอ้ที่เอ็นจะเป็นยังไงพอจะอาจจะไปฆ่ากันเพราะว่าการจะบุกเข้ามาที่แบงค์ใหญ่ก็ในเมื่อการก็คิดแล้วว่ากูจะไม่เป็นมาลองอีกต่อไปจะเอาชนะให้ได้กูจะถล่มตระกูลหลักใช่ป่ะแล้วถึงเวลาถ้าพอรู้ความจริงใช่พอรู้ความจริงแล้วก็แปลว่าโอเคก่อนไม่ได้ผิดแต่คนที่ผิดคือการแล้วก็พร้อมที่จะรู้อยู่แล้วและในเมื่อมันเข้ามาในถิ่นอยู่แล้วก็อาจจะเป็นโอกาสที่เขาได้ต่อสู้กันอาจจะเป็นซีนแบบต่อสู้อันยิ่งใหญ่แล้วเหมือนพอชก็ได้โอกาสที่จะแก้แค้นด้วยการฆ่ากันแต่กลายว่าพอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะเวกัสพีทก็ไปต่องงๆเหมือนกันนะคู่นั้นก็คือพีทก็แบบฉันก็เป็นบริการฝั่งนี้ไอ้ฝั่งนั้นก็เป็นเวกัสบุกมาในฐานะฝั่งพ่อตระกูลรองของตัวเองพี่ว่าไม่รู้ว่าเวกัสสุดท้ายเลือกฝั่งใครนะเหมือนพี่ว่าเขาต้องได้เจอกับพีทอีกรอบนึงแต่ถ้าเวกัสจะไปเลือกฝั่งจะไม่ช่วยฝั่งพ่อเลยเขาก็คงทำร้ายพ่อเขาอยู่ไม่ได้อยู่ดีก็ไม่ช่วยก็คงจะปล่อยอิกนอร์พ่อไม่ได้อยู่ดีครับในฐานะเขาไม่รู้เหมือนกันยากมากเลยคือค่อนข้างยากคือไม่รู้มันศึกสายเลือดมันศึกสายเลือดมันเลยค่อนข้างยากว่าใครจะคนหนึ่งพี่น้องคนหนึ่งพ่อลูกอีกคนหนึ่งก็เป็นคนที่เกี่ยวข้องกับตระกูลนี้อย่างเงี้ยมันเลยแบบมันเดาไม่ออกแต่ก็ทำให้เรื่องมันสนุกขึ้นแหละมันเรื่องที่แบบมันน่าตื่นเต้นใน EP สุดท้ายว่าตกลงมันจะออกหัวออกก้อยแล้วเรื่องมันจะเป็นยังไงให้2คนมันกลับมาอยู่ด้วยกันได้คินกับพอชพี่ว่ามันต้องมีคนตายแต่ว่ามีประโยชน์นี้ที่ไม่เคยอยู่ในเทรลเลอร์ไงว่าฉันปกป้องเธอนะไม่ได้ปกป้องคนในตระกูลแปลว่างั้นพอควรจะมาช่วยคินเพราะว่าคินต้องมีสู้ในเนี่ยแหละในตึกของตัวเองใช่ไหมสู้กับพวกตระกูลรองแล้วพอเขามาปกป้องคินแล้วพอบอกว่ามันจะมีฉากที่เขาเหมือนแบบจับตัวพลิกตัวแล้วผัดกันยิงป่ะปึ้งแต่ก็คิดว่านั่นแหละน่าจะเป็นคำตอบของตัวพอชว่า at the end ฉันเลือกคินคือยังไงฉันก็เลือกเธอเพราะฉันเชื่อใจเธอแต่
รอบๆจะเป็นยังไงไม่เป็นไร ไม่แคร์ แต่ฉันมาปกป้องเธอคงเป็นแบบนั้นอ่ะโอเคครับอ่ะเรื่องก็เป็นขนาดนี้ส่วนเรื่องฉากบนสระว่ายน้ำรอเป็น3 EP คือมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะแต่รู้สึกว่าไม่คุ้มการรอเหมือนกันนะไม่หรอกว่าเธอคาดหวังไว้เยอะไม่ใช่คาดหวังไว้เยอะทำรู้สึกว่าพอเขาปล่อยของอย่างอื่นมาก่อนนั้นเนี่ยมันไปกว่านี้แล้วแทนรู้สึกว่าฉากนี้ไม่ได้เป็นฉากที่ไม่ได้หูแรงขนาดต้องรอหรือว่าเป็นฉากที่แบบหูพีคขนาดต้องรอเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาเคยปล่อยออกมาว่ามันพีคกว่าอันนี้เขารู้สึกแทนนะแทนรู้สึกว่าเพราะฉะนั้นมันเลยเหมือนกับออกมาก็โซเฉยๆคือแบบไม่ได้แบบรู้สึกพิเศษแบบโหที่รอมา13 EP เท่าไหร่คืออย่างนี้พี่ว่ามันสตอรี่มันค่อยๆถูกมาบิวเรื่องอะไรป่ะคือคินอะพาพอชไปหาพ่อแม่ที่หลุมศพเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับการขอคำอนุญาตอย่างเป็นทางการว่าเรา2 คนจะคบกันในฐานะแฟนเหมือนกึ่งแบบขออนุญาตผู้ใหญ่แต่งงานนะไปขอเขามาเป็นแบบมาเป็นแฟนแล้วย้ายให้เขาไม่อยู่เพราะฉะนั้นน่ะความรักมันไม่ได้เกิดจากความใคร่ที่แบบฉันรู้สึกอยากมีเซ็กส์กับเธอแต่มันเหมือนแบบเรา2 คนเรารักกันนะและพ่อแม่ทั้ง2 ฝ่ายได้รับรู้แล้วไม่พี่กำลังจะบอกว่าก็พูดอย่างนี้งั้นซีนเนี่ยทำบอกจะบอกว่าซีนนี้มันคือซีนที่มีความหมายในแง่ของความรักของเขารู้สึกความรู้สึกแต่ถ้าในแง่ของความแบบโอ้โหอีโรติกจะเซ็กซี่ขนาดมันไม่ขนาดนั้นเพราะว่ามันมีซีนอื่นที่ดีกว่านี้ในแง่ของอีโรติกแต่ถ้าในแง่ของความโรแมนติกพาร์ทใช่รู้สึกว่าต้องยอมรับว่ามันเป็นซีนที่มันบิวมาแล้วว่า2 คนเนี่ยกำลังเข้าใจกันมากๆแล้วมันคือสเตตัสของการที่คบกันเป็นแบบคู่ชีวิตใช่มันเลยเหมือนกับเป็นซีนที่หวานแต่มันจบด้วยการที่ตอนเช้าพอชมันเลือกที่จะแบบอันนี้เหมือนเป็นของขวัญก่อนจากมันเลยเหมือนกับว่าสำหรับมันก็เลยเป็นฉากที่มีความหมายฉากหนึ่งเหมือนกันที่ตัวไอ้คินมันตื่นมาแล้วจะไม่เจอพอชแล้วเพราะเขาก็ไม่รู้นะเขาคงคิดว่าการทำหาความจริงมันคือการเสี่ยงชีวิตอย่างหนึ่งถูกไหมเขาไม่รู้หรอกว่าหลังจากเขาออกไปทำวันนี้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นเขาเลยเลือกที่จะเหมือนเราอย่างน้อยเรารู้สึกดีกับเธอฉันอยากจะบอกเราอยากใช้เวลาโมเมนต์นี้ให้มันดีที่สุดคุ้มค่าที่สุดกับเธอก่อนแล้วค่อยออกไปผจญอันตรายเอาดอตัวไหนที่ไม่เคยร้องก็ไปร้องให้จบแต่ตอนแรกฉันคิดว่าหรือป่ะเหมือนฉันเห็นในหัวฉันนะว่ามันจะต้องเป็นเหมือนแบบพอฉันหน้าออกแล้วคินมาจากข้างหลังแล้วอาจจะมีการใช้แรงมากกว่านี้ทำให้เกิดคลื่นสึนามิอยู่ในสระอะไรอย่างนี้ที่มันดูอลังการกระจกไม่ร้าวเนาะกระจกไม่ร้าวอะไรประมาณนั้นฉันมองไกลถึงขนาดนั้นแต่พอมันมาเห็นไหมคาดหวังนะไม่แต่คาดหวังแบบไม่รู้ว่าเรื่องมันจะเล่ายังไงแต่พอมันเล่าเขาไปเจอพ่อแม่กันก่อนไปบอกรักกันก่อนจะจับมือด้วยกันรู้ว่าก่อนหน้านี้ไม่รู้จะอยู่ไปทำไมแต่วันนี้พอฉันมีเธออยู่ฉันก็สามารถใช้ชีวิตอยู่ต่อไปได้คือมันเหมือนมันให้ความรู้สึกอิโมชันมากกว่าแล้วไงมันเลยไม่ใช่เป็นอีโรติกถ้าไปอยู่กลางเรื่องอาจจะอีโรติกกว่านี้ใช่มันน่าจะรุนแรงกว่านี้เป็นสึนามิสัตว์ขึ้นอยู่ในสระน้ำเลยแหละมันก็เลยดูแบบสงบนิ่งไปนิดนึง13 ตอนที่รอมาจริงๆนะซีนนั้นแทบจะแบบไม่ต้องเบลอเลยนะเพราะส่วนใหญ่เป็นจูบกันเหนือน้ำหมดเลยนะคือถ้าจะเบลออาจจะเบลอแค่ฉากที่ขยับเพราะมันจะเหมือนกับสื่อเป็นเรื่องนั้นอะไรเงี้ยแต่ที่เหลือผมว่ามันไม่ต้องเบลอเลยเพราะรู้สึกมันเป็นท่อนบนหมดเลยอะไรเงี้ยลืมชมไปคนนึงพี่ต่องของเราแทนคุณฉันต้องชมแทนคุณก่อนว่าเลิศคือออกมานะทุกครั้งก็เป็นคาแรคเตอร์ประหลาดแต่ก็หยุดดูไม่ได้หยุดดูไม่ได้จริงๆเลิศชอบมากชอบความที่แบบอีโง่ไม่รู้เดี๋ยวก็ออกมาวีนเดี๋ยวก็ร้องไห้เดี๋ยวก็ฟูมไฟเผากงเต็กอะไรก็ไม่รู้โอ้ยเดี๋ยวก็ออกไปยืนบอกว่าจะไปหามันไปไหน2 คนเลยอย่างเงี้ยโอ้ยชอบบอกว่าโง่เป็นคำด่าแทนคนดูมากกว่ามึงไม่รู้หรือไงกูยังรู้เลยโอเคครับประมาณนี้ไว้เจอกันต่อ EP จบผมว่าต้องแยกคลิปบอกไว้ก่อนแล้วกัน longest episode อาจจะต้องแยกเป็น reaction กับ recap ออกจากกันนะเพราะมัน longest episode นะอาจจะแบบไม่งั้น1.5 ชั่วโมงรวมๆไปก็2 ชั่วโมงแต่ก็ไม่แน่นะเพราะตัด60% ไงก็อาจจะเป็นคลิปเดียวกันได้โอเคครับเอาไว้เจอกันนะครับใน EP หน้าวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับติดตามได้4 ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย